วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ซานฟรานซิสโกวันนี้ได้ที่จอดรถเป็นพาร์กิ้งล็อตว่างๆเช่นเคยครับมีที่จอดรถบัสอยู่ทางด้านนู้นด้วยอยู่ตรงกันข้ามกับแหมคุณนิกาเขาก็อยากจะเข้ากล้องด้วยอยู่ตรงกันข้ามกับเพียร์35ครับคราวนี้ไปทางฝั่งนู้นนี่เพียร์33จะอยู่ไม่ไกลจากเพียร์39ที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับอยู่ทางด้านนู้นไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าในกล้องไกลๆลิบๆเขียนว่าเพียร์39แต่วันนี้เราจะไปชมกลิ่นอายเรียกได้ว่าควันหลงหลังจากวันวาเลนไทน์แล้วก็วันตรุษจีนกันนะครับจะเป็นยังไงในวันนี้เราไปดูกันดีกว่าสวัสดีครับวันนี้กลับมาที่ซานฟรานซิสโกเดินปั่นโชว์กลิ่นอายเมืองหันษาชัยนาทาวน์เมืองนี้ไม่เคยมาขออาสาพาแอลแซลทั่วไปเข้ามาแล้วในตัวของชัยนาทาวน์ครับเดินผ่านดราก้อนเกตที่ผมท่องกลเมื่อสักครู่มาจริงๆแล้วมาจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยลูกพี่เขาจับจองถนนกันไม่รู้แก้บนหรือทำอะไร เห็นกันเปล่าฮะแต่ตอนนี้เราเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูร้าน Fortune Cookie ที่เรื่องลือในไชน่าทาวน์ซานฟรานซิสโกครับบรรยากาศในไชน่าทาวน์แบบนี้ครับผมหาที่ถ่ายทำไม่ได้เลยเนี่ยไปทางด้านนู้นก็แปลกเต็มไปหมดเลยเนี่ยอยู่ทางด้านนี้ก็แบบมีใครมาพ่นอะไรที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเสียงอะลามอยู่เนี่ยตรุษจีนที่นี่เขามีเกมให้เล่นกันครับอันนี้เป็นป้าย12นักกษัตริย์ที่มาแสดงความยินดีถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนตรุษจีนจะเป็นการเปลี่ยนนักกษัตริย์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นนี่สัตว์ทุกตัวที่อยู่ในวง12นักกษัตริย์จะมาทำความยินดีด้วยกันครับนี่คือป้ายแรกป้ายหมูทอง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเจออะไรป้ายไหนต่อนะฮะไปเลย
เจออีกป้ายแล้ว ปีบังกร จากที่เดินดูนะครับ มีร้านสำหรับนักท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว แต่ร้านส่วนใหญ่ที่นี่เหมือนกับจะปิดตัวลงฮะผมว่าน่าจะเป็นเพราะเศรษฐกิจในช่วงโควิด -19 แบบนี้ หนูทองคล้องใจ คนที่หิวหาข้าวกินอยู่ตามหลายทางนะฮะตอนนี้โอ้ร้านน่ากินเหลือเกินขายพวกข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดง แต่เพิ่นว่าผมไม่กินเนื้อจึงต้องผ่านไปนะครับ ลิงทองอาร่าอารามร้านที่ยังเปิดอยู่นะฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า ร้านพวกขายของกินของแห้งแบบหมูหยองหมูฝอยอย่างเงี้ยฮะคนมาพอดีเลยอยู่นี่ครับจ้องจะกินเป็ดอยู่นี่งูbusiness ที่อยู่ได้จริงในย่านไชน่าทาวน์นี่ผมว่าค่อนข้างมีน้อยครับเท่าที่เห็นนี่เหมือนปิดตัวลงไปกว่าครึ่งเลยทีเดียวผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวโควิดผ่านพ้นไปเนี่ยคนจะเริ่มกลับมาลงทุนกันเหมือนเดิมไหมแต่เอาเป็นว่าเดินสบายดีครับมาอยู่กันที่หน้าร้าน Golden Gate Fortune Cookie ครับเป็นร้านที่เรื่องลือเรื่องชื่อในไชน่าทาวน์อีกร้านหนึ่งหลังกลิ่นอายเทศกาลตรุษจีนและวันวาเลนไทน์แบบนี้คงต้องส่งคำอวยพรผ่าน Fortune Cookie กันหน่อยละครับและในขณะที่รอคิวกันอยู่ปีแพะก็มาอวยพรตรุษจีนปีนี้ของผมเช่นกันGet the $19. Okay, thank you. และแล้ว Fortune Cookie ชื่อดังก็มาอยู่ในมือผมจนได้ครับวันนี้ได้ซื้อของตัวเองกินและรวมถึงซื้อของฝากด้วยได้อะไรกันเดี๋ยวไปดูกันครับได้ Fortune Cookie มาแล้วครับแต่ว่าผมคงยังไม่กินอยากกินอาหารคาวก่อนอะไรสักอย่างผักเผือกอะไรก็ได้เดี๋ยวดูว่าแฟนผมจะพาไปไหนกินอะไรหรือร้านไหนจะได้ตังค์ผมไปหิวง่ำแล้วก็เดินเล่นไชน่าทาวน์มาสักพักหิวมากเลยครับตอนนี้แฟนผมเลือกร้านหนึ่งมีชื่อว่า House of Dim Sumส่วนผมจะกินอะไรในขณะที่ผมกินเนื้อไม่ได้นั้นไปดูกันครับ
3.50 เหรียญเกือบทุกอย่างเลยนะครับร้านนี้ผมหมดไปเมื่อสักครู่นี่ไม่ถึง15 เหรียญเลย ผมได้มากุ้ยช่ายครับเป็นกุ้ยช่ายแกะยากจริงๆลักษณะแบบนี้นะฮะกุ้ยช่ายแล้วก็มีของหวานนำหน้ามาก่อนเลยคือทาร์ตไข่นะฮะในตำนานแต่ผมไม่รู้ว่าร้านนี้เนี่ยตำนานหรือเปล่านะฮะและผมก็ยังมีเอาไว้กินด้วยกันปลาท่องโกน้ำเต้าหู้มากินอะไรที่เข้ากับเทศกาลแบบนี้นะครับในช่วงเวลาตรุษจีนก็เป็นเหมือนได้คำอวยพรจากฟากฟ้าและสวรรค์แต่ถือว่าอร่อยมากนะครับเมื่อกี้ร้านที่ผมพาไปกินกันHouse of Dim Sumแล้วผมจะบอกว่าFortune Cookie ของร้าน Golden Gate Fortune Cookie เมื่อกี้ที่ผมไปซื้อมาก่อนกินข้าวโอ้ล่ะล่าอร่อยมากครับผมการันตีเลยร้านนี้ Fortune Cookie ปกติไม่อร่อยเลยแต่ร้านนี้รสชาติโคตรดีเลยครับนี่โซนที่ผมเดินผ่านตรงนี้นี่ร้านอาหารติดต่อกัน 3-4 ร้านเลยครับแถมทุกร้านอนุญาตให้คนสามารถนั่งกินได้ด้านนอกด้วยบางร้านเปิดบริการเป็นเต็มรูปแบบแล้วนะฮะแค่นั่งกินกันด้านนอกเท่านั้นเองอย่างร้านที่ผมนั่งกินเมื่อสักครู่เนี่ยเขาให้สั่งเป็นทูโกอย่างเดียวแต่เขาก็อุตส่าห์มีโต๊ะมีอะไรเพื่อให้รับรองลูกค้านะฮะต้องขอบคุณจริงๆกระต่ายน้อยคอยรักจ้าบรรยากาศแถวนี้นี่ไม่เหมือนอเมริกาเลยครับเหมือนอยู่จีนแบบจีนจริงๆอ่ะวุ๊บวุ๊บโอ้ตอนนี้มาอยู่กันที่เซนต์แมรี่สแควร์เป็นสวนสาธารณะเล็กๆให้คนได้พักผ่อนหย่อนใจอยู่ใกล้กับตัวไชน่าทาวน์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผมเพิ่งทานกันอิ่มต้องขออนุญาตพักผ่อนพักท้องย่อยอาหารเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวไปปั่นจักรยานกันต่อส่วนวิดีโอนี้คงต้องจบกันเพียงเท่านี้ครับหวังว่าทุกคนคงได้รับชมบรรยากาศภายในตัวเมืองไชน่าทาวน์กันอย่างเต็มที่ในช่วงโควิดแบบนี้น่าจะเดินกันสบายนิดนึงนะฮะไม่ต้องเบียดกันไหลชนไหลแล้ววิดีโอหน้าผมจะพาไปที่ไหนกันต่อและเดี๋ยวไปติดตามกันครับวิดีโอนี้คงต้องฝากบรรยากาศที่เหลือของซานฟรานซิสโกเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยังคงมาอยู่อย่างต่อเนื่อง